external entity นะครับ 또는 external entity가 non-TSF를 호출하는 것은 TSFI가 아닙니다. ครับหรือว่าจะเป็น external entity เรียกตัวnon TSF นะครับก็จะไม่ใช่TSFI นะครับ 그리고 앞에서 설명드린 것처럼 TSFI랑 TSFI가 아닌 거에 대해서는 설명드렸었죠. ครับเราก็พูดถึงตัวของ TSFI แล้วก็ non TSFI ไปแล้ว 여기 표에 보시는 것처럼 구분하는 방법은 첫 번째로는 TSFI는 external entity에서 TSF를 호출하는 거고요. ครับก็ในตัวอย่างแรกก็คือ TSFI นะครับก็จะเป็น external entity ครับก็ไปเรียกตัว TSF ที่อยู่ข้างใน TSF นะครับ non-TSFI는 토가 external entity를 호출하거나 non TSFI ก็จะเป็นพวกทอนะครับเรียก external entity นะครับ external entity가 non-TSF를 호출하는 건 TSFI가 아닙니다. ครับหรือจะเป็น external entity นะครับเรียกตัวnon TSF ก็จะไม่ใช่ TSFI 그래서 이제 그 호출하는 방향성이 인바운드냐 아웃바운드냐에 따라서 구분될 수 있고요. ครับซึ่งก็การใช้ external entity นี้ก็จะต้องดูว่ามันเป็นในรูปแบบของ inbound หรือ outbound 그리고 인터페이스를 통해서 호출하는 대상이 뭐냐에 따라 구분될 수 있고요. ครับการเลือกใช้ตัว interface ต่างๆก็จะต้องดูว่ามันเป็น target ไหนนะครับ 토의 시큐리티 펑션인 TSF를 호출하는 건 TSFI고요. ครับการเลือกใช้ TSF นะครับโดยใช้โดยมีผลกับทอ security function นะครับก็จะเป็น TSFI 네, external entity의 서비스를 호출하거나 non-TSF를 호출하는 것은 TSFI가 아닙니다. แต่การเลือกใช้ตัว external system หรือว่าจะเป็น non TSF ต่างๆก็จะไม่ใช่ TSFI 그래서 이제 FSP 벤더분들의 FSP를 작성하실 때는 모든 TSFI에 대해서 식별하고 서술하셔야 됩니다. ครับเวลาที่มีการทำเอกสาร FSP นะครับจะต้องมีการระบุนะครับ TSFI ให้ครบนะครับและมีคำอธิบายให้ครบถ้วน FSP 작성하실 때 non-TSFI를 식별하도록 권고는 합니다. ครับแต่ non TSFI นี้เขาก็จะมีการให้แนะนำนะครับว่าตัวไหนคือให้ระบุนะครับแนะนำให้ระบุว่าตัวไหนคือ non TSFI นะ TSFI처럼 뭐 목적, 사용 방법, 파라미터 이렇게 등등등을 만큼 자세하게 non-TSFI를 서술하도록 요구하는 건 아니고요. ครับแต่ไม่จำเป็นจะต้องมีการอธิบายถึงตัวของจุดประสงค์หรือว่าพารามิเตอร์ต่างๆเหมือน TSFI นะครับ 앞에서 이렇게 대규모 인터페이스 식별하는 것처럼 non-TSFI를 식별 정도만 해주셔도 될 것 같아요. ครับก็อาจจะเหมือนในภาพนี้นะครับก็คืออาจจะให้เห็นว่าnon TSFI นี้มันมีอะไรบ้างเท่านั้น 이 non-TSFI 호출하는 부분은 나중에 그 ARC 문서에서 사용될 수 있습니다. ครับก็ non TSFI นี้เราอาจจะเอาไปใช้เป็นข้อมูลในการทำเอกสารALC ได้นะครับ 그리고 이제 저희가 앞에서 계속 설명드렸던 거 한 번 더 요약드릴게요. ครับก็จะเป็นเนื้อหาข้างหน้านะครับก็มาดูภาพรวมกันอีกครั้ง EAL 등급에 따라서 FSP를 서술하는 수준이 다르고요. ครับก็ขึ้นอย่างที่แจ้งไปก็คือ EAL level ต่างๆที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับระหว่างในการอธิบายตัวของ FSP นะครับ 그래서 2.1C에서는 TSF에 대한 경계, 그러니까 TSF를 완전히 설명해야 된다라는 사항은 모든 TSF에 적용되고요. ครับก็ตรง FSP 2.1 นะครับก็คือจะให้มีการอธิบายตัว TSF นะครับระบุให้ชัดเจน 그리고 목적이랑 사용 방법도 모든 TSF에 다 적용하셔야 되고요. ครับก็ทุกตัวของ TSFI ครับก็ต้องมีจุดวัตถุประสงค์นะครับ TSFI별로 입력받는 파라미터와 설명에 대해서도 모든 TSFI에 대해서 다 작성해 주셔야 되고요. ครับก็ทุกตัวของ TSFI ก็เช่นเดียวกันจะต้องมีการระบุแล้วก็อธิบายตัวพารามิเตอร์นะครับครบถ้วน TSFI를 통해서 수행하는 행동, 액션에 대한 부분이랑 에러 메시지에 대한 거는 SFR enforcing TSFI만 작성해 주시면 됩니다. ครับแล้วก็เรื่องตัวของ action ต่างๆของ TSFI นะครับเราก็จะพูดถึงเฉพาะตัวของ SFR enforcing เท่านั้นนะ
마지막으로 ST에서 작성되어 있던 SFR이 모든 TSFI로 트레이싱 되는지, 매핑 되는지에 대해서 제공해 주셔야 되고요. ครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวที่การตรวจสอบดูว่าSFR ทุกตัวมีการ mapping ครบกับตัวของ TSFI หรือไม่ 그래서 이제 저희가 작성하는 방법을 크게 두 단계로 설명드렸었어요. ครับการเขียนก็คือวิธีการเขียนเราจะมีสเต็ปทั้งหมด2สเต็ปด้วยกัน 첫 번째로는 TSF의 범위가 어디까지인지 먼저 식별을 해야 됐고요. ครับก็อันแรกเลยเราต้องดูว่ามีขอบเขตของ TSF เนี่ยเท่าไหร่นะครับ 네, 그 TSF에 대한 범위가 정해지면 그 TSF를 호출하는 TSFI를 식별했습니다. ครับถ้าเราได้ตัว TSF มาครบถ้วนแล้วเราก็จะสามารถแบ่งแยกตัว TSFI ออกมาได้ 그리고 나서 그러니까 TSFI 타입에 따라서 서술하는 수준이 달라졌고요. ครับก็จะเห็นว่า TSFI ของแต่ละtype นะครับแต่ละรูปแบบก็จะไม่เหมือนกัน 네, 반복적으로 설명하고 있지만 목적, 사용 방법, 그 다음에 파라미터 식별하고 설명하는 거는 어떤 타입이든, 그러니까 서포팅이든, 인포싱이든, 서포팅이든, 인터피어링이든 다 작성해 주셔야 되고, ครับซึ่งก็จะได้บอกพูดไปหลายรอบนะครับเกี่ยวกับpropose หรือจุดประสงค์หรือวัตถุประสงค์หรือว่าจะเป็นวิธีการใช้หรือการระบุพารามิเตอร์อธิบายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น SFR enforcing supporting non interfering ก็จะต้องมีการระบุให้ครบทุกตัว 그리고 액션, 행동에 대한 부분, 직접적인 에러 메시지에 대한 부분, 그 다음에 SFR로 매핑되는 부분은 다 SFR 인포싱과 관련된 SFR 인포싱에서 작성해 주셔야 되겠죠. ครับต้องเหนือจากนั้นก็คือจะเป็นaction นะครับแล้วก็ error message หรือจะเป็นการ mapping กับ SFR นะครับก็จะใช้ดู mapping จะใช้เฉพาะ SFR enforcing เท่านั้น 네, 목적부터 에러 메시지까지는 각 TSFI별로 작성을 하는 거고요. ครับก็ตั้งแต่ purpose จุดวัตถุประสงค์ไปจนถึง error message เราก็จะมาดูนะครับTSFI แต่ละตัวทั้งหมด 저희가 SFR과 TSFI를 매핑하는 매핑표 작성을 하셔야 된다고 말씀드렸잖아요. ครับแต่มันจะมีตาราง mapping ที่เราจะต้องมา mapping SFR กับ TSFI SFR과 TSFI 중에 SFR 인포싱 TSFI만 매핑되는 게 당연하겠죠. ครับก็อย่าง TSFI นะครับก็จะมีการ mapping กับ SFR ได้เฉพาะตัวของ SFR enforcing เท่านั้นอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ 만약에 SFR 서포팅 TSFI랑 SFR이랑 매핑이 되면 이거는 그 카테고리 식별을 잘못하신 거예요. ครับแต่ถ้าเกิดว่า SFR ไป mapping กับ SFR ของ supporting ได้นะครับก็คือมันอาจจะมีการ mapping ที่ผิดพลาดนะ SFR이랑 매핑이 되면 SFR 서포팅이 아닌 SFR 인포싱입니다. ครับเพราะถ้ามัน mapping กันได้ก็จะไม่ใช่ supporting นะครับก็คือจะเป็นSFR enforcing นะครับ 그래서 이제 예시로 SFR 인포싱 TSFI에 대한 예시가 이렇게 되어 있고요. ครับก็จะมีตัวอย่างของการSFR แล้วก็TSFI นะครับ 네, 그래서 이제 각각 목적은 상위 수준에서 작성해야 되고 뭐 방법도 작성해야 되고 이렇게 각각 항목별로 어떻게 작성해야 되는지가 서술되어 있습니다. เป็นตัวอย่างคำอธิบายต่างๆว่าต้องมีคำอธิบายยังไงนะครับ 그 목적이랑 파라미터 설명까지는 제가 앞에서 예시를 많이 설명드렸고요. ตั้งแต่วัตถุประสงค์ไปจนถึงพารามิเตอร์ตรงนี้เราได้มีดูตัวอย่างไปเยอะพอสมควรแล้ว SFR 인포싱 액션에서는 이 TSFI를 호출하면서 수행하는 행동에 대해서 SFR을 어떻게 수행하는지를 구체적으로 기술해 주셔야 돼요. ครับซึ่งสำหรับตัวของ action ของ SFR enforcing ตรงนี้เราจะต้องมีการระบุโดยละเอียดนะครับว่าจะต้องมี action อย่างไร 뒤에 예시가 있으니까 예시에서 좀 더 설명드릴게요. ข้างหลังจะมีตัวอย่างของ action ด้วยนะครับ 그리고 서포팅 SFR 서포팅 인터페이스 같은 경우에는 목적, 사용 방법, 파라미터에 대한 설명을 작성해 주셔야 되고요. ครับแล้วก็SFR supporting นะครับตรงนี้ก็ต้องมีตรงวัตถุประสงค์แล้วก็วิธีการใช้งานแล้วก็ parameter นะครับแล้วก็
action ด้วย error message SFR, 그러니까 SFR 인포싱 행동은 당연히 여기에 없겠죠. 그러니까 기술하지 않으셔도 되고요. ครับซึ่งตรงนี้ action นะครับก็จะไม่มีอยู่ใน supporting อยู่แล้วดังนั้นก็จะไม่มีนะครับ 네, 마찬가지로 에러 메시지도 작성하지 않으셔도 됩니다. error message ก็เช่นเดียวกันก็ไม่จำเป็นนะครับ 근데 중요한 부분은 SFR 서포팅 TSFI가 왜 서포팅인지에 대해서 알 수 있게끔 작성을 해주시긴 해야 돼요. ครับแต่ถ้าเกิดว่ามี supporting นะครับSFR supporting จะต้องมีการระบุอธิบายให้ชัดเจนว่าทำไมถึงเป็น SFR supporting 그러니까 목적을 봤을 때 이 TSFI가 호출되는 목적이 이거니까 얘는 SFR 서포팅이구나를 평가자가 알 수 있어야 돼요. ต้องทำให้ผู้ประเมินเห็นว่านะครับดูวัตถุประสงค์แล้วเข้าใจว่ามันเป็นตัว SFR supporting จริง 그리고 SFR non-interfering TSFI는 목적, 사용 방법, 파라미터, 그 다음에 파라미터 설명을 작성해 주시면 됩니다. ครับแล้วต่อไป SFR non interfering นะครับตรงนี้ก็จะต้องมีอธิบาย purpose แล้ว method of use แล้วก็ parameter SFR 서포팅과 마찬가지로 액션이나 에러 메시지는 작성하지 않으셔도 됩니다. ครับก็เหมือนกับ SFR supporting นะครับก็จะไม่ได้มีตัวของ action หรือว่าจะเป็นตัวของ error message 평가자가 이 TSF의 목적을 봤을 때 이 TSFI가 왜 SFR non-interfering인지를 이해할 수 있는 정도로 서술해 주셔야 돼요. แล้วก็จะต้องเป็นคำอธิบายที่ระบุชัดเจนว่าให้ผู้ประเมินเข้าใจได้ว่ามันเป็น non interfering จริง 네, 그래서 이제 저희가 앞에서 FSP 패밀리에 대해서 각각 한번 설명드렸었고요. ครับก็เป็น family ต่างๆของ FSP นะครับที่ได้อธิบายไปทั้งหมด 네, FSP.2에서는 SFR 인포싱에 대한 TSFI를 좀 더 많은 정보를 제공해라라는 거 보시면 될 것 같아요. ครับซึ่งก็แต่ละเลเวลที่เพิ่มสูงขึ้นก็คือจะต้องมีข้อมูลที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ 네, 그래서 이제 저희 템플릿 쪽에서 예시를 좀 더 볼게요. ครับเราไปดูตัวอย่างในเทมเพลตกันนิดหนึง 앞에 이제 저희 그 FSP 문서에 대한 정보 작성하는 거 설명드렸고요. ครับแล้วก็จะได้ดูตัวเกี่ยวกับโครงสร้างต่างๆนะครับของเอกสาร 저희가 템플릿 파일을 보시면 글자 색깔이 세 가지가 있어요. ครับแล้วก็จะมีเหมือนเป็นในเทมเพลตจะมีตัวหนังสือที่มีสีประมาณ3สีด้วยกัน 빨간색으로 작성된 건 저희가 이제 가이드에 대한 설명 같은 걸 써놓은 거기 때문에 실제 FSP 작성하실 때 다 삭제하시면 돼요. ครับตัวสีแดงก็จะเป็นตัวที่เป็นคำแนะนำนะครับที่เราได้มีการระบุเอาไว้นะครับก็ตรงนี้ถ้าใช้จริงใช้งานจริงก็สามารถลบทิ้งได้เลย 파란색 글씨는 예시를 들어드린 거니까 토에 맞게 수정해 주시면 돼요. ครับก็แล้วก็สีน้ำเงินนะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่เราได้ระบุเอาไว้ให้นะครับถ้าเราก็สามารถนำไปใช้ได้ตามฟังก์ชันของทอนะครับ 검정색은 템플릿에 있는 거를 삭제하시거나 수정하지 말고 그대로 사용하시면 됩니다. ครับแล้วถ้าเป็นตัวหนังสือสีดำนะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปแก้ไขนะครับก็เป็นตัวอย่างที่นำไปใช้ได้เลย 저희가 봤던 부분은 넘어갈게요. ครับหน้าไหนที่เป็นเนื้อหาเดิมก็จะขอข้ามนะครับ 자, 2.1절에 템플릿 2.1절에는 TSF랑 TSFI를 매핑하는 표를 작성하게 되어 있어요. ครับก็ในหัวข้อ 2.1 นะครับเราก็จะเห็นว่าเราจะต้องมีการระบุนะครับ TSF นะครับแล้วก็ TSFI นะครับ 자, TSF, 이 TSF는 어디서 가져온 걸까요? ดูจาก TSF นี้แล้วคิดว่ามาจาก TSF ไหนครับ 저희가 FSP를 작성할 때 참고로 같이 봐야 되는 문서가 뭐가 있죠? เวลาที่เราตรวจตรง FSP ครับเราต้องดูเอกสารอะไรด้วยนะครับ 토의 보안 기능을 어디서 작성하고 있죠? security function ของทอครับมีอธิบายไว้ที่ตรงไหนครับ 네,
저희가 입력 문서를 그러니까 FSP 다시 돌아가시죠. 잠시만요. 저희가 FSP 평가할 때 입력반 같이 봐야 되는 문서가 ST가 있었고요. 그 다음에 TDS 문서가 있었고요. ALC 문서가 있었고요. 유저 가이던스 문서가 있었어요. ครับก็จะเห็นเอกสารที่พุทต่างๆที่เห็นด้านล่างนะครับก็จะมีเอกสาร ST FSP นะครับแล้วก็มีพวกดีไซน์หรือว่าจะเป็นALC แล้วก็พวกไกด์แนนต่าง 토가 제공해주는 보안 기능을 가장 상위단, 가장 자세하지 않게 그러니까 대략적인 요약 정보로 작성하는 문서가 어디 있을까요? ๆครับซึ่งที่มีเกี่ยวกับฟังก์ชันของท่อต่างๆที่มีอธิบายไว้ในอย่างละเอียดอยู่ในเอกสารชุดไหนครับ 네, 맞습니다. ST입니다. เป็นเอกสาร ST นะครับ 제가 아까도 여쭤봤는데 혹시 ST 템플릿 받으셨나요? ครับได้ดูเทมเพลตของเอกสาร ST แล้วใช่ไหมครับทุกท่าน 그때 2차 교육 받으신 분들 받으셨을 것 같고 벤더분들도 혹시 받으셨나요? ไม่รู้ว่าทางเวนเดอร์ได้ไปด้วยหรือเปล่าครับเทมเพลตของ ST 안 받으셨어요? ไม่ได้รับหรือเปล่าครับ 저희 이제 저희가 ETD 쪽에 ST 템플릿 제공해 드린 게 있고요. ครับก็จะเป็นเทมเพลตที่ให้ ET ทาง ETDA ไปนะครับ 저희가 이제 TSF라는 단위로 뭔가 설명을 할 때 토우의 로지컬 스콥 쪽에서 요 기능을 설명하는 요 단위 토우 서머리 스페시피케이션이라서 TSS 작성하는 부분에 보면 토우가 제공해주는 보안 기능을 이렇게 큰 단위로 설명하고 있거든요. ครับก็ถ้าดูในท่อ summary นะครับ specification หรือ TSS นี้ก็จะมีการอธิบายเกี่ยวกับฟังก์ชันต่างๆเอาไว้ 네, 그래서 요 단위들이 TSF 단위라고 보셔도 될 것 같아요. ครับพวกหัวข้อดังกล่าวนี้อาจจะบอกได้ว่าเป็น TSF ทั้งหมดนะครับ 근데 지금 여기는 ST의 예시를 약간 SFR 클래스 단위로 뭔가 작성을 했는데 꼭 클래스 단위로 작성하실 필요는 없고요. ครับตรงนี้เขาระบุไว้เป็นในหมวดของคลาสทั้งหมดเลยนะครับแต่ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องใช้ในหน่วยของคลาสเท่านั้น 네, 실제 인증받은 토우의 ST가 이제 CC 포털 사이트에 이제 공개되어 있잖아요. ครับก็ใน CC Portal หรือเว็บไซต์ของ CC เองเขาก็จะมีตัวเอกสาร ST นะครับ 거기에 보시면 TSS를 요 각각 TSF 단위를 그냥 작성자 마음대로 그냥 그러니까 보안 기능 단위를 그냥 임의로 식별해가지고 서술하는 경우가 더 많아요. ครับเราดูถ้าไปตรวจดูในเว็บไซต์นะครับก็จะเห็นในหัวข้อของ TSS นี้ส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำเอกสารมาเป็นหัวข้อตามในแบบของเขาเองนะครับก็คือเขาจะอยากอธิบายในรูปแบบของเขาเองนะ 그래서 여기서 이제 어찌됐건 결론은 ST에서 TSS에 적혀 있는 TSF가 있고 그 TSF를 기반으로 해서 FSP를 작성하시면 됩니다. ครับซึ่งในหัวข้อต่างๆนี้นะครับก็ใน TSS นี้ก็จะเป็น TSF ต่างๆเราจะเอา TSF นั้นมานะครับมา mapping มาตรวจดูได้นะครับ 네, 그래서 이 표를 작성하실 때 FSP는 ST의 7장에 있는 단위, 기능을 작성한 단위를 기준으로 여기다가 작성해 주시면 되고요. เราก็อาจจะดูตาม TSS นะครับว่าตัวของTSF นี้เขามีระบุหัวข้อไว้ว่าเป็นยังไงนะครับเราก็อาจจะเรียบเรียงตามหัวข้อนั้นก็ได้ 네,
그래서 이제 실제로 이런 식으로 많이 작성해요. 그래서 사용자에 대한 인증 기능, 패킷 필터링 기능, 로그 기능 이런 식으로 기능 단위로 뭔가 TSF를 작성합니다. ครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะทำในรูปแบบตารางนี้นะครับก็จะเห็นว่าเขาจะแบ่งเป็นฟังก์ชันไปนะครับก็คือเป็นuser authentication หรือ packet filtering หรือจะเป็น audit log ต่างๆเป็นฟังก์ชันไป 그래서 이제 TSS에 작성되어 있는 TSF를 실제로 직접적으로 수행하는 TSF 파일을 매핑을 해주시는 거예요. ครับแล้วก็เราก็จะเห็นใน TSS นะครับก็ TSF จากเอกสาร TSS มานะครับแล้วก็มา mapping กับ TSF ไฟล์กับการทำงานหรือ action ต่าง 그래서 매핑된 거를 넣어주시면 되고 간혹 여기 시스템 콜처럼 특정한 어떠한 TSF, 토의 보안 기능은 호출하는 TSF 파일가 없을 수도 있어요. ๆครับแต่มันจะมีบางเคสบางกรณีครับที่อาจจะเป็น TSF ที่เป็น system call นะครับอาจจะไม่ได้มีการ action หรือ mapping ได้กับตัว TSF ไฟล์ 이 시스템 콜 같은 경우에는 익스터널 엔티티가 호출하는 게 아니고 토가 설치되어 있는 OS의 서비스가 호출하는 거기 때문에 TSF-I로 보지 않습니다. ครับเนาะsystem call นะครับก็จะไม่ได้มาจากส่วนใหญ่จะไม่ได้มาจากexternal entity นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะเป็นพวก OS ต่างๆนะครับดังนั้นมันก็จะอยู่ในโหมดของTSF เองนะครับก็เลยจะไม่ได้เรียกว่า TSFI นะครับ 그래서 이 표 작업을 이 표를 작성해 주시는 게 제일 먼저 하셔야 되는 거예요. ครับก็ตารางนี้สำคัญนะครับก็คือจะต้องมีการทำตารางนี้ขึ้นมา 혹시 이 표 작성하시는 거 관련해서 궁금하신 사항 있으실까요? ถ้าทำตารางนี้ให้ทำแล้วคิดว่ามีตรงไหนเป็นข้อสงสัยไหมครับ 이 표는 작성하기는 어렵지 않은 게 ST에 있는 TSS에서 이 각 항목을 작성할 때요. ครับมันจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะว่าเราจะไปดูในเอกสารใน ST ที่เป็น TS หัวข้อ TSS ได้นะครับ 만약 유저 어센티케이션에 대해서 TSS 쪽에서 작성하면 그 밑에 이 TSF랑 매핑되어 있는 SFR을 같이 작성해 주세요. ครับเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วในเอกสาร ST ถ้าในหัวข้อ TSS จะมีการระบุคำอธิบายเอาไว้ด้านล่างนะครับว่ามันจะทำงานหรือ action ยังไงกับ TSFI นะครับ 근데 저희가 TSFI 액션에 SFR을 어차피 작성하잖아요. ครับแต่เรามีการทำเขียนTSFI เอาไว้อยู่แล้วนะครับ 네, 그렇기 때문에 여기에 작성되어 있는 SFR이랑 TSF에 작성되어 있는 SFR이 같은지 확인하고 매핑하시면 돼요. ครับก็โดยส่วนใหญ่แล้วก็คือเราจะแค่ตรวจสอบฟังก์ชันนั้นนะครับว่ามัน mapping กับตัว TSFI เนี่ยมันถูกต้องไหมแค่นั้น 네, 그리고 여기 예시에 있는 것처럼 무결성 체크한 인티그리티 베리피케이션 하는 TSF도 호출하는 TSFI가 없어요. ครับก็เหมือนกัน integrity นะครับ verification ตรงนี้ก็จะไม่มีตัวไหนที่ mapping กับ TSFI ได้ 그러니까 토가 인티그리티 베리피케이션을 수행할 때 스케줄러에 의해서 1시간에 한 번씩 토의 무결성을 체크하는 기능을 제공한다고 하면요. ครับถ้ายกตัวอย่างเช่นทอจะต้องมีการตรวจสอบ integrity นะครับ verification นะครับตามเวลาที่กำหนดหรือเป็นtime table ที่มีการตั้งเอาไว้นะครับ 이 스케줄러를 누군가 호출하는 게 아니잖아요. ครับตัวของเวลานั้นครับก็เวลาที่ตั้งเอาไว้ไม่ได้มีการเรียกจากเรียกการทำงานจากที่อื่น 그렇기 때문에 얘는 TSFI가 없습니다. ครับตรงนี้จึงไม่ได้มี action กับ TSFI ได้ 네, 만약에 그 인티그리티 베리피케이션을 어드민이 GUI 메뉴를 통해서 호출한다라고 했을 때는 TSFI가 있어요. ครับแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่แอดมินเป็นผู้เรียกใช้งานนะครับเพื่อที่จะมีการตรวจสอบนะครับintegrity ต่างๆก็อาจจะเป็นตัวที่มี TSFI ได้ 이 부분은 왜 TSFI가 없는지 이해되시나요? ตรงนี้เข้าใจไหมครับว่าทำไมถึงไม่ได้มี TSFI 그 기능, 토우의 보안 기능을 익스터널 엔티티가 호출하는 게 아니에요. ครับเพราะว่าไม่ได้ตัว security function ของทอตัวนี้จะไม่ได้เป็นตัวที่เรียกตัว security function ของทอมาใช้
그렇기 때문에 TSFI가 없습니다. ดังนั้นจึงไม่ได้เป็น TSFI นะครับ 네, 그리고 TSF를 명세하실 때 네, 그 FSP를 작성하실 때 TSF를 완전하게 표현을 해야 된다라고 말씀드렸었고요. ครับซึ่งก็ต่อไปก็จะเป็นเวลาที่มีการทำเอกสารนะครับ FSP นะครับเราจะต้องมีการแสดง TSF อย่างครบถ้วนนะครับ 뭐 TDS에 포함되어 있던 ST에 포함되어 있던 어찌됐건 토우가 제공해주는 기능들은 어찌됐건 TSFI에서 호출이 돼야 됩니다. ครับก็เป็นอะไรก็ตามนะครับทุกส่วนของ TSF หรือว่าเป็นฟังก์ชันของทอทั้งหมดต้องเชื่อมโยงกับ TSFI ได้ทั้งหมด 만약에 앞에서 본 것처럼 인티그리티 베리피케이션처럼 TSFI가 없는 경우에는 그 이유를 함께 명시해 주셔야 돼요. ครับแต่ถ้าเหมือนกับตัวอย่างที่เมื่อกี้ที่มี integrity นะครับ verification ที่มันไม่ได้มีการ mapping กับ TSFI นะครับก็จะต้องมีคำอธิบายนะครับ 그래서 이제 그 다음에 저희가 설명드릴 게 토우 오퍼레이셔널 모드에 대해서 서술해 주셔야 돼요. ครับต่อไปเราก็จะต้องมีการอธิบายตัวoperational mode นะครับ 저희 토우 그러니까 오퍼레이셔널 모드 저희가 오늘 처음 설명드린 게 아니잖아요, 그렇죠? operational mode นี้เราไม่ได้เพิ่งได้ยินวันนี้ใช่ไหมครับ 저희 어제 HD, OPE에서 네, 한번 모드 설명을 드렸었죠. ครับโหมดนี้เราพูดถึงของเมื่อวานนะครับไปแล้วด้วย ATD นะครับ OPE 네, 같은 거예요. เป็นโหมดเดียวกันนะครับอันเดียวกัน 제가 어제 설명드릴 때는 노멀 모드, 그다음에 메인터넌스 모드, 페일러 모드 같이 뭔가 정상적인 모드, 오류가 발생했을 때의 모드만 설명을 드렸었고요. ครับก็จะมี 3 แบบนะครับเมื่อวานนี้เห็นว่ามี normal operation mode นะครับ maintenance mode แล้วก็failure mode นะครับ 그래서 이 모드에 대해서 먼저 설명드리면 노멀 모드에서는 GUI나 API나 CLI 같은 모든 API를 호출할 수 있게 동작을 해요. ครับซึ่งก็ถ้ายกตัวอย่างนะครับก็จะมีอย่างเช่นในเว็บ GUI หรือ API นะครับหรือ CLI ก็จะเป็นโหมดที่มีการ operation ได้นะครับปกติ 만약에 토우가 이제 뭔가 오류 상황이 발생하거나 아니면 유지 보수를 해야 되는 상황일 때, 그러니까 메인터넌스 모드일 때는 메인터넌스와 관련돼 있는 유지 보수와 관련돼 있는 명령만 수행할 수 있게 일부 TSFI만 사용할 수 있어요. ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโหมดในการนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นโหมดอาจจะมีการปรับปรุงนะครับหรืออะไรต่างๆก็จะมีmaintenance mode นะครับซึ่งก็จะใช้ได้เฉพาะในการinput ตัว command เข้าไป 예를 들어서 업데이트 TSFI라든지 백업이나 리커버리 쪽 아니면은 이런 뭔가 진단하는 명령 이렇게 일부 TSFI만 접근할 수 있는 형태로 모드가 제공될 거예요. ครับถ้าเป็นเข้าสู่โหมดนี้เราก็จะเข้าไปถึงโหมดของที่จะต้องอาจจะใช้ตัว TSFI ได้เฉพาะที่เขามีการระบุเอาไว้อย่างเช่นพวก update หรือ backup หรือ recovery หรืออาจจะมีการตรวจสอบด้วยนะ 만약에 이제 토우가 노멀 모드에서 동작하다가 뭔가 에러나 페일이 발생을 해서 뭔가 정상적인 동작을 할 수 없는 페일러 모드로 전환될 수가 있고요. ครับซึ่งการทำงานของทอเองถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นหรือว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นอาจจะปรับไปเข้าสู่ตัว failure mode ได้ 이럴 경우에 웹 GUI에 대한 TSFI는 다 차단이 되고 CLI에 대한 그 TSFI만 접근할 수 있도록 제한해서 제공될 수도 있어요. ครับก็ในกรณีนี้ก็อาจจะมีการให้มีการปิดนะครับตัว GUI นะครับแล้วก็อาจจะให้ลิมิตไว้เป็นการให้อนุญาตทำงานในCLI ได้เฉพาะ CLI นะครับ 어제도 설명드렸지만 윈도우에서 만약에 세이프 모드로 전환이 되면 세이프 모드에서는 네트워크 통신이나 뭐 일부 기능이 다 제한이 되는 걸 알 수 아시잖아요. ครับก็เหมือนตัวอย่างเมื่อวานนี้ที่ยกตัวอย่าง Windows เข้าไปที่มันจะเข้าสู่โหมด Safe Mode นะครับ 그래서 모드에 따라서 external entity가 접근할 수 있는 TSFI가 달라질 수 있다라고 보시면 돼요. ค
ครับก็ขึ้นอยู่กับโหมดแล้วก็จะทำให้ TSFI นะครับสามารถที่จะมีเข้าสู่ Access หรือ Action ต่างๆที่เปลี่ยนไปได้ 그래서 근데 이제 주의하실 점은 제품에 따라서 하나의 모드만 제공하는 경우가 있을 수도 있어요. ครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับ Product ด้วยครับบาง Product ก็อาจจะมีแค่โหมดเดียวเท่านั้น 아마 일반적인 어플리케이션 그 제품 같은 경우에는 노멀 모드, 그러니까 노멀 오퍼레이션 모드만 제공하는 경우가 대부분일 수도 있습니다. ครับโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นแอปพลิเคชันนะครับก็อาจจะมีแค่ normal mode เท่านั้น 또 하나는 접근하는 external entity에 따라서 모드가 구분되는 경우도 있어요. ครับก็ขึ้นอยู่กับการเข้าถึง access ของ external entity นะครับบางอย่างก็อาจจะทำให้เปลี่ยนโหมดได้ 그래서 어드민이 로그인했을 때는 어드미니스트레이터 모드로 동작을 하고요. ครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นแอดมินล็อกอินเข้าไปก็จะเป็นแอดมินโหมดนะครับ 그 제너럴 유저가 로그인하면 유저 모드로 동작할 수 있습니다. ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น general user เป็นผู้ล็อกอินเข้าไปก็จะเป็น user mode 그래서 어드미니스트레이터 모드일 경우에는 정책에 대한 설정이나 쿼리 같은 걸 다 수행할 수 있고요. ครับถ้าเป็นแอดมินโหมดก็จะสามารถปรับแก้ไขต่างๆเกี่ยวกับ policy นโยบายต่างๆได้ 네, 유저 모드에서는 폴리시를 조회는 할 수 있지만 설정, 변경하거나 추가하거나 할 수는 없는 거죠. ครับแต่ถ้าอยู่ใน user mode ก็จะไม่สามารถที่จะปรับแก้ policy หรือไม่มีการแก้ไขอะไรได้นะครับ 그래서 표에 보시는 것처럼 어드미니스트레이터 모드에서 접근할 수 있는 TSFI랑 유저 모드에서 접근할 수 있는 TSFI가 다르다는 걸 보실 수 있어요. ก็จะเห็นว่า admin mode และ user mode ก็จะมีการเข้าถึงตัว TSFI ที่แตกต่างกัน 그렇죠. 저희가 실제로 그 만약에 어드민으로 접근했을 때 GUI에 보이는 메뉴나 버튼이 활성화 비활성화 돼 있는 게 일반 사용자랑 다르게 구성할 수도 있잖아요. ครับซึ่งเรามีการปรับนะครับจะพัฒนาขึ้นมาให้admin mode นั้นมีฟังก์ชันที่ต่างกันหรือมีGUI ที่ต่างกันได้ 아니면은 어드민이라고 하더라도 슈퍼 어드민이냐 모니터링 어드민이냐에 따라서 접근할 수 있는 메뉴가 다 달라지잖아요. 그걸 TSFI가 다르다고 보는 거거든요. แล้วก็อาจจะเป็นเหมือน super admin หรืออาจจะเป็น monitoring admin ที่อาจจะแบ่งแยกหน้าที่ไว้นะครับแล้วก็อาจจะเข้าถึงได้ไม่เหมือนกันทำให้ตัว TSFI นี้แตกต่างกัน 그래서 저희가 드린 템플릿 2.2절에서는 토우의 오퍼레이셔널 모드가 뭔지 식별을 하고요. ครับดังนั้นในเทมเพลตข้อ 2.2 เราก็เลยได้มีการแบ่งแยกตัว operational mode นะครับ 각 오퍼레이셔널 모드별로 접근할 수 있는 TSFI를 식별해 주시는 거예요. ครับแล้วก็ต้องมาแบ่งแยกว่า operational mode นั้นนะครับจะเข้าถึงตัว TSFI ไหนได้บ้าง 네, 말씀드린 것처럼 만약에 모드가 하나밖에 없다라고 하면 우리 제품은 노멀 모드 하나만 제공하고 노멀 모드에서는 모든 TSFI에 접근 가능합니다라고 써주셔도 됩니다. ครับแต่ถ้าเกิดว่ามีแค่โหมดเดียวนะครับถ้าเป็นโหมดเดียวเราก็สามารถที่จะทำตามนะครับระบุไว้ได้นะครับว่าเข้าถึง TSFI ได้เหมือนกันทั้งหมด 아까도 설명드렸지만 이 오퍼레이셔널 모드가 FSP에도 서술되어 있지만 어디에도 서술되어 있다고 말씀드렸죠? ครับตรงโหมดนี้เรามีคำอธิบายอยู่ที่ FSP นะครับในเอกสารชุดนี้แต่ว่าเรามีอีกที่หนึ่งครับไม่รู้ว่าจำได้ไหมครับว่าอยู่ที่ไหนครับข้อมูลนี้ 어제 설명드렸던 운영 매뉴얼 อาจจะอยู่ในไกด์ไลน์ได้นะครับคู่มือ 네, AGD-OP.1에 해당되는 제출 문서에 있는 내용이랑 FSP에 있는 내용이랑 일관성 있게 작성하셔야 돼요. ครับ AGD OPE เมื่อวานนี้ที่เกี่ยวข้องกับคู่มือต่างๆนะครับก็จะมีคำอธิบายตรงนี้แล้วก็อาจจะต้องมีข้อมูลที่ตรงกับตัว FSP ตรงนี้นะครับ 그리고 이제 2.3절 템플릿에 있는 2.3절에 오면 각각 TSFI별로 설명을 해주셔야 됩니다. ครับแล้วก็ถ้ามาดูหัวข้อ 2.3 ในเทมเพลตนะครับเราก็จะต้องมาอธิบายแต่TSFI ของแต่ละตัวนะครับ TSFI 네임, 목적, 사용 방법, 파라미터 설명, 그다음에 SFR 인포싱 액션, 에러 메시지에 대해서 각각 작성해 주시면 됩니다. ครับก็จะมีชื่อของ TSFI นะครับแล้วก็วัตถุประสงค์วิธีการทำงาน parameter หรือจะเป็น action และ error message นะครับ 중요한 건 에러 메시지 작성하실 때 에러 메시지 코드만 나열하시는 게 아니고 그 코드 에러 메시지에 대한
의미를 정확히 서술해 주셔야 돼요. ครับตรงที่สำคัญก็คือเรื่อง message เราอาจจะไม่ได้เขียนแค่โค้ดเรื่องโค้ดเท่านั้นนะครับเราจะต้องมีการอธิบายนะครับว่าเรื่องโค้ดนี้มันคืออะไรนะครับ 에러 메시지가 발생하는 조건과 의미를 함께 서술해 주세요. ครับก็จะต้องมีการระบุนะครับเงื่อนไขของเรื่อง message แล้วก็คำอธิบายนะครับ 예시를 보시죠. ดูตัวอย่างไหมครับ 네, 이거는 이제 로그인 API에 대한 TSFI고요. อันนี้เป็นlogin API นะครับ 요 로그인 언더바 API가 그 TSFI 네임이라고 보시면 돼요. ครับ login API ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นชื่อของTSFI นะครับ 네, 그래서 이제 목적, 사용 방법, 파라미터에 대한 각각의 설명을 포함하고 있고요. ครับก็มีคำอธิบายวัตถุประสงค์วิธีการใช้งานแล้วก็ parameter แล้วก็เกี่ยวกับerror message action นะครับ 그래서 보시면 이제 로그인 API를 호출받을 때 아규먼트로 유저 아이디, 패스워드, 세션 토큰 이렇게 아규먼트를 받는다고 설명하고 있습니다. ครับก็จะเห็นparameter ได้ตั้งค่าไว้เป็น argument นะครับ login API ตรงนี้ user ID แล้วมี password แล้วก็มี session token นะครับ 네, 파라미터에 대한 설명 부분이라든지 아니면 그러니까 각각 파라미터에 대한 설명을 포함하고 있으셔야 되고요. แล้วก็มีคำอธิบายของแต่ละ parameter ด้วยนะครับ 요 그 로그인 API TSFI로 호출하면 SFR 인포싱 액션으로 UAU 다투, UID 다투, GEN 다돈 이렇게 세 가지 SFR에 대한 행동을 수행한다고 작성하고 있습니다. ครับแล้วก็ได้มีการระบุถึง action นะครับ action นี้เราก็ได้มีการพูดถึงตัวฟังก์ชัน SFR ของ UAU.2 UID.2 แล้วก็ GN.1 นะครับ 그리고 에러 메시지는 총 001번, 002번, 003번을 생성하고 있고요. ครับแล้วก็ error message ตรงนี้เขาได้มีการตั้ง error code ไว้เป็น 001, 002 แล้วก็ 003 네, 1번은 이제 인증 실패했을 때 발생하는 에러 메시지고요. ครับ001 ก็จะเป็น authentication failure นะครับ 2번 에러 메시지는 인증 실패, 그러니까 인증이 5번 실패해서 계정이 잠겼을 때 발생되는 에러 메시지고요. ครับแล้ว 002 ก็จะพูดถึงโดน lock account หลังจากที่มีผิดพลาด5 ครั้ง 원래 이제 아이디 패스워드 검증을 해서 세션 토큰을 발행해야 되는데 세션 토큰 발행에 실패했을 때는 3번 에러가 발생됩니다. ครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถ generate ตัว session token ได้นะครับก็จะเป็น error 003 นะ 여기에서 이제 그 작성하는 방법에 대해서 좀 더 설명을 드리면요. ครับก็จะเป็นตัวอย่างวิธีการนะครับเขียนชุดเอกสารนะครับ 저희가 인증 실패에 대한 사유를 공격자가 활용할 만큼 자세히 알려주시면 안 되죠. ครับก็เราก็จะไม่สามารถที่จะอธิบายนะครับตัวที่ทำให้สามารถ attacker เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาโจมตีได้ 그렇죠? 아이디, 그러니까 유저 네임이 존재하지 않습니다라고 인증 실패 메시지를 주시면 공격자 입장에서는 이 유저 네임이 등록되지 않은 거네라는 정보를 획득할 수 있는 거죠. ครับอย่าง attacker ยกตัวอย่างถ้ามี error message ตรงที่ว่าถ้ามีตัว error message ที่ว่า ID นี้นะครับที่คุณกรอกนี้ไม่มีอยู่ในระบบอันนี้ก็มันก็จะทำให้เหมือนการให้ข้อมูลกับ attacker ได้ 마찬가지로 이 계정에 대한 패스워드가 올바르지 않습니다라는 에러 메시지를 주시면 공격자는 그러면 이 유저 네임은 등록되어 있네라는 정보를 획득할 수 있어요. ครับแต่ถ้าเกิดเรามี error message อย่างเช่นรหัสผ่านไม่ถูกต้องถ้าอย่างนี้ก็attacker สามารถรู้ได้ว่าID นี้มีอยู่นะครับมีใช้งานอยู่ 그렇기 때문에 실제 에러 메시지를 주실 때는 공격자가 뭔가 공격에 사용될 만한 정보를 리턴해 주시면 안 됩니다. ครับดังนั้นตัวอย่างที่เหมาะสมก็จะต้องเป็นตัวอย่างที่เป็นคำ error message ที่ไม่ให้ข้อมูลกับ attacker นะครับ 네, 그래서 뭐 인증이 실패했습니다. 아니면 유저 아이디 또는 패스워드가 올바르지 않습니다. 이런 정도의 이런 에러 메시지를 리턴해 주셔야 돼요. ครับก็อาจจะเป็น error message อย่างเช่นว่ามีการยืนยันตัวตนไม่ถูกต้องนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเหมือน user name หรือ password ที่ไม่ถูกต้องนะครับ
그리고 이제 두 번째는 패킷 필터링 룰에 대해서 적용하는 TSFI입니다. ต่อไปก็จะเป็นตัว Packet Filtering นะครับซึ่งก็จะเห็นเป็นตัวอย่างของ TSFI 그래서 이제 목적을 보시면 패킷에 대해서 허용하거나 거부하기 위해서 사용되는 그러니까 출발지, 목적지, IP나 포트, 프로토콜 같은 것을 설정하기 위한 목적이라고 보시면 됩니다. ครับก็จะเป็นกำหนดไว้ล่วงหน้านะครับแบบชุดข้อมูล IP นะครับต้นทางและปลายทางนะครับพอร์ตและโปรโตคอลที่กำหนดแล้วก็ตัดสินใจว่าจะอนุญาตallow หรือdeny นะครับ 죄송해요. 설정이 아니고 패킷 필터링 정책을 적용하는 TSFI예요. จะเป็นตัว Packet Filtering นะครับที่ใช้งาน Packet Filtering นะครับ 그래서 실제 호출하는 방법 보시면 패킷이 external entity로부터 패킷을 수신하면 이 TSFI가 호출된다고 보시면 돼요. ครับถ้าเกิดว่าเป็น external entity เรียกใช้ตัว Packet นี้นะครับก็คือจะเป็น TSFI นี้นะครับ 그래서 최종적으로 패킷에 대해서 그 허용할 건지 차단할 건지에 대한 값을 리턴합니다. ครับแล้วก็จะมีการรับสั่งแล้วก็response กลับเป็น allow หรือ deny นะครับ 그래서 이제 패킷에 있는 필드 값이 그 파라미터로 사용이 되고요. ครับแล้วก็จะเป็นค่าของpacket นะครับต่างๆก็จะเป็นค่าของ parameter 네, 그래서 그 출발지, 목적지에 해당하는 IP 버전 4나 IP 버전 6 주소를 파라미터로 사용하고요. ครับก็ที่อยู่ address นะครับก็จะเห็นเหมือนเป็น IP นะครับ4แล้วก็ IP นะครับ address 6นะครับ 네, เวอร์ชัน 그, 6 네, 그리고 목적지 포트 정보, 그 다음에 프로토콜 정보를 파라미터로 사용합니다. แล้วก็จะเป็นตัวของระบุ transit protocol นะครับที่จะเป็นตัว transport protocol 그래서 패킷이 들어왔을 때 FDP IFC, IFF.1에 의해서 인포메이션 플로우 컨트롤 룰을 적용을 해서 이 패킷에 대해서 허용할지 차단할지에 대한 행동을 수행한다고 보시면 돼요. ก็ใน action ก็จะเห็นเป็นตัวฟังก์ชันของ IFC แล้วก็ IFF นะครับที่จะดูแลเรื่องflow control ของ security attribute นะครับ 그리고 패킷을 어떻게 처리했는지에 대해서 감사 데이터를 생성하고요. ครับแล้วก็ดูว่าผลของการผลนะครับก็คือจะมีการ audit ไว้หรือที่มีการ audit เก็บไว้นะครับ 그리고 이 TSF를 통해서 반환되는 에러 메시지는 1번부터 3번까지 있고요. ครับตรงนี้ error message ก็ตั้งไว้มี1เบอร์1ถึงเบอร์3นะครับ 정책 테이블을 원래 가져와서 비교를 해야 되는데 정책 테이블을 정책 테이블 조회에 실패했다라는 에러 메시지 001번이고요. ครับก็จะเห็นว่า policy table นะครับมัน failure นะครับอยู่ที่โค้ด001นะครับ 정책이 아예 아무것도 없어서 디폴트 디나이, 그러니까 보통 방화벽은 정책이 아무것도 없으면 다 디나이 하니까 디폴트 디나이가 적용됐다, 매칭되는 정책이 없다라는 에러 메시지가 002번이라고 보시면 됩니다. โดยส่วนใหญ่ firewall ก็จะมีการตั้งค่าไว้เป็น default deny นะครับซึ่งถ้าไม่มีpolicy ไหนที่แมทกันนะครับก็จะขึ้น error code 002 그리고 원래 패킷이 들어오면 패킷 헤더 값을 통해서 파라미터 값을 추출해야 되는데 이 헤더를 파싱을 하는데 오류가 생겼다라고 하는 부분은 003번입니다. ครับแล้วสำหรับ003นะครับก็จะเกิดข้อผิดพลาดในการpassing นะครับหรือ header ของ package ที่ผิดปกติแล้วก็ drop package 네, 그러니까 이런 경우는 이제 패킷 헤더 값이 비정상적인 값을 포함하고 있어서 그러니까 토가 패킷을 그냥 드랍시켰다라고 보시면 될 것 같아요. ครับซึ่งก็ข้อมูลของ package header นะครับไม่เหมาะสมนะครับดังนั้นก็เลยให้ package drop ไปนะครับ 그리고 이제 SFR 서포팅 TSFR에 대한 예시인 거고요. ครับแล้วก็เป็นตัวอย่างของ SFR supporting นะครับ 이 부분은 오딕 데이터를 외부에 있는 그 로그 서버 쪽으로 전송하는
TSFI라고 보시면 돼요. ครับก็จะเป็นตัวaudit log นะครับส่งไปที่ตัว TSF นะครับ 그래서 보시면은 이제 TLS를 통해서 TLS 통신을 통해서 오디 서버 외부에 있는 오디 서버로 네, 로그를 전송하는 걸 목적으로 하고 있고요. ครับก็จะเป็นการบล็อกแพ็กเกจนะครับไปยังexternal audit server นะครับใช้ช่องทางของ TLS นะครับที่เข้ารหัสเพื่อรับประกันตัวของ integrity นะครับ 관리자에 의해서 오디 서버의 IP나 포트는 이미 등록된 상태일 거고요. ครับก็คือในสำหรับแอดมินเองก็ได้มีการตั้งค่านะครับ IP port เอาไว้เรียบร้อย 토는 이제 로그가 쌓이면 주기적으로 로그 서버에게 로그를 전송하게 될 거예요. ก็ทอเองนะครับก็จะทำงานมีการถ้าถึงถ้ามีข้อมูลของล็อกนะครับก็จะมีการส่งโดยอัตโนมัติ 네, 그래서 이제 오디 로그를 전송을 할 때는 네, 이벤트 타입 저희가 로그 이벤트 타입이나 타임스탬프 정보 그 다음에 로그를 발생시킨 서브젝트 ID, 오브젝트 ID, 리절트 정보를 포함해서 전송을 하게 되죠. ครับเวลาที่มีการส่ง audit log นะครับก็จะมีรายละเอียดข้อมูลนะครับเป็น event type หรือ time stamp หรือ subject ID, object ID หรือ resolve 원래 SFR 서포팅 TSFI는 SFR 인포싱 액션을 작성하지 않으셔도 돼요. ครับซึ่งตรงถ้าเป็นว่า SFR supporting นะครับโดยจริงๆเราไม่จำเป็นต้องมีการระบุ action ใน SFR enforcing 네, 저희가 EAL 2기 때문에 이거는 그 EAL 2보다 높은 네, 어셔런스 레벨 경우에만 이 부분을 작성하는 겁니다. ครับก็อาจจะเป็นของพวกเราเป็น EAL 2นะครับถ้าเป็น level ที่ assurance level ที่สูงขึ้นเขาก็จะต้องมีการระบุแบบนี้นะครับ 요거는 이제 EAL을 돕기 위해서 작성된 부분이라고 보시면 될 것 같아요. ครับก็เป็น EAL level ที่ไม่เหมือนกันนะครับก็จะมีการเขียนไว้แบบนี้ 마찬가지로 에러 메시지도 EAL2, 그러니까 FSP.2에서는 작성하지 않으셔도 돼요. ครับก็เช่นเดียวกันนะครับ EAL 2นี้เราก็จะไม่จำเป็นต้องระบุตรงerror message ด้วยเช่นเดียวกัน 네, FSP.4, 그러니까 고등급 어셔런스 레벨 높을 때만 이 부분을 작성하시면 됩니다. ครับก็จะเป็น SFP นะครับ .2 ขึ้นไปนะครับที่จะต้องมีการระบุไว้แบบนี้ 이 부분도 이제 저희가 많이 작성한 SFR 인포싱 TSFI고요. ครับก็จะเป็นSFR enforcing ที่ใช้มีการเขียนนะครับใช้งานบ่อยๆนะครับ 네, GUI나 CLI를 통해서 뭔가 정책을 추가하거나 변경하거나 삭제하거나 하는 TSFI를 이런 식으로 작성하시면 됩니다. ครับก็จะเป็น TSFI ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งาน GUI CLI ที่มีการออกคำสั่งหรือออกตั้ง policy ต่าง 네, 목적은 각 메뉴의 목적을 작성해 주시면 되고요. ๆครับก็purpose หรือว่าวัตถุประสงค์นี้เราก็จะตั้งอธิบายนะครับตามหัวข้อของเมนูต่าง 사용 방법은 CLI 같은 경우에는 SSH를 접속한다고 하면 SSH 계정 정보, 그 다음에 토우에 대한 IP 정보 이런 식으로 호출을 하게 될 거예요. ๆครับซึ่งวิธีการใช้งานก็อาจจะเป็นให้แอดมินนะครับใช้ตัวของ SSH นะครับหรือว่าจะเป็นใช้ระบุตัวของ API ต่างๆนะครับ 만약에 GUI면 이제 외부로 뭔가 보안관리 제공해 준다라고 하면 HTTPS 하고 토우 IP 뒤에 포트 정보를 작성해 주시면 호출 방법이 되겠죠. ครับแล้วถ้าอย่างเป็น GUI เราก็สำหรับเราก็จะพิมพ์นะครับตัวของคำสั่งนะครับ HTTPS นะครับแล้วก็ใส่ตัวเลขนะครับ Web Console ต่าง 네, 그리고 보시면 이제 각 그 메뉴 CLI든 GUI든 그쪽에서 입력하는 파라미터 값을 작성해 주시면 되고요. ๆครับไม่ว่าจะเป็น GUI หรือ CLI นะครับเราก็จะต้องมีระบุนะครับ parameter ไว้ 네, 여기서 이제 파라미터 예시만 작성되어 있는데 그 파라미터별로 설명도 추가로 작성해 주셔야 돼요. ครับตรงนี้มีแค่ตัวอย่างนะครับตัวชื่อของ parameter เท่านั้นแต่เราต้องมีคำอธิบายด้วยนะครับ 그리고 각 TSFI별로 호출되는 SFR에 대한 행동을 서술해 주시고요. ครับแล้วก็แต่ละ TSFI เราจะต้องมีการระบุ action ต่างๆเอาไว้เกี่ยวกับ SFI 네, 그 TSFI가 만약에 시큐리티 어트리뷰트에 대한 관리이면 MSA.1을 매핑하셔서 작성하시면 되고요. ครับ TSFI นั้นนะครับเกี่ยวข้องกับ Manage Security Attribute นะครับเราก็จะใช้ SFR MSA.1
네, 펑션에 대한 매니지먼트다라고 하면 MOF 단원을 매핑하시면 됩니다. ครับถ้าเกี่ยวกับฟังก์ชันต่างๆของmanagement นะครับก็จะเป็น MOF.1 만약에 이제 관리자에 대한 롤에 대한 설정이다라고 하면 SMR 단원을 매핑해 주시면 되고요. ครับหรืออาจจะเป็นการตั้งค่าของ admin role นะครับก็จะเป็น SMR.1 그리고 이 TSF 파일을 호출했을 때 감사 데이터를 생성한다라고 하면 GEN 단원을 매핑해 주셔서 작성하시면 됩니다. ครับซึ่งเราก็จะมีการ generate ตัวของ audit data ต่างๆ ก็จะอยู่ที่ GN.1 네, 그래서 각 TSFI별로 호출했을 때 반환하는 에러 메시지에 대해서 각각 설명해 주시면 되고요. ครับแล้วก็ TSF ไฟล์ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับถ้ามี error message ก็จะมีอธิบายerror message ทั้งหมด 여기에 지금 하나로 작성이 돼 있는데 보통 TSFI를 작성할 때 추가하는 거랑 삭제하는 거를 TSFI를 분리해서 작성해 주시는 게 더 좋아요. ครับแต่จริงๆแล้วโดยปกตินะครับ TSF ไฟล์ในการ add หรือว่าในการ delete เนี่ยมันจะต้องแบ่งแยกกันนะครับโดยตรงนี้เนี่ยเขาเขียนเป็นภาพรวมเอาไว้นะ 왜냐하면 추가할 때 입력받는 파라미터도 다르고 리턴하는 에러 메시지도 다르기 때문에 얘를 명확히 분리해서 써주시는 게 더 명확합니다. ครับเพราะเวลา add อย่างเดียวเนี่ยมันก็จะมีพารามิเตอร์ที่แตกต่างกันหรือ error message ที่แสดงก็จะต่างกันนะครับดังนั้นก็จะส่วนใหญ่ก็จะแบ่งแยกออกมาเพื่อเขียนนะครับ 그리고 이제 이거는 SFR 단 인터피어링에 대한 예시인 거고요. 앞에 설명드린 것처럼 뭐 언어를 설정한다든지 아니면 지역 정보를 설정한다든지 이런 부분들은 SFR이랑 관련이 없습니다. ครับก็ต่อไปเป็นตัวอย่างของ non interfering นะครับก็ก่อนหน้านี้ยกตัวอย่างไปอย่างเช่นพวกเวลาหรือว่าจะเป็นพวกlocate ต่างๆที่ตั้งค่าเอาไว้หรือภาษานะครับ 네, 그래서 저희가 SFR 난 인터피어링 같은 경우에는 목적, 사용 방법, 파라미터만 작성해 주시면 됩니다. ครับดังนั้น non interfering นะครับไม่ได้มีผลกระทบเราจะระบุแค่วัตถุประสงค์วิธีการใช้งานและพารามิเตอร์ไว้เท่านั้น 그리고 이제 마지막으로 저희가 SFR이랑 TSFI 매핑표를 작성하셔야 되고요. ครับก็สุดท้ายก็จะเห็นว่ามันต้องมี SFR แล้วก็มี mapping กับ TSFI ทั้งหมดนะ 만약에 하나의 모드가 아니고 여러 개의 오퍼레이셔널 모드를 제공한다고 하면 모드별로 TSFI를 구분해 주시고 SFR 매핑해 주시는 게 더 좋습니다. ครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่มีแค่ operational mode เพียงแค่โหมดเดียวนะครับมีหลายโหมดเราจะต้องมีการแบ่งแยกโหมดเอาไว้นะครับเพื่อจะให้เห็นชัดมากขึ้นกว่าเดิม 그래서 앞서 말씀드린 것처럼 ST에 있는 SFR을 전체를 다 가져와서 표에 작성해 주시고요. ครับก่อนอื่นเราก็ต้องไปเอาดูเอกสารนะครับ ST แล้วก็นำ SFR ทั้งหมดมานะครับ 저희가 각 TSFI에서 액션의 SFR에 대한 행동을 작성을 이미 했었잖아요. ครับก็เรามีการเขียนตัว SFR ไปแล้วนะครับเวลาที่เรามีการแบ่งแยกตัว TSFI เอาไว้ 네, 그걸 기반으로 이렇게 매핑에 동그라미를 해주시면 돼요. เราก็มาดูตรวจดูว่ามัน mapping ได้กับตัวTSF ไหนนะครับ 그래서 결론적으로 SFR을 기준으로 했을 때 어딘가에 TSFI 한 군데는 매핑이 돼야 되겠죠. ครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ SFR ทุกตัวนะครับจะต้องมีการ mapping กับTSFI ตัวใดตัวหนึ่ง 네, 앞에서 설명드린 것처럼 FPT, TST 답은 저희가 이제 인티그리티 그 베리피케이션 하는 그 기능 같은 경우에는 호출하는 인터페이스가 없을 수도 있어요. ครับแต่ตัวสุดท้ายนะครับ TST.1 ที่พูดถึงตัวของ integrity verification นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะไม่มีตรงTSFI ที่มีการเรียกใช้งานหรือ action ใดๆนะครับ 그럴 경우에는 이 표 밑에다가 매핑되는 TSFI가 왜 없는지 간단하게 이유를 작성해 주셔야 돼요. ครับดังนั้นตรงนี้เราอาจจะต้องมีคำอธิบายด้านล่างสุดนะครับว่าทำไมถึงไม่ได้มี mapping กับตัว TSFI นะครับ 여기서 이제 예시 들은 것처럼 자동화된 뭔가 내부 로직을 통해서 동작하기 때문에 외부 익스터널 엔티티로부터 호출되지 않는다라는 간단한 설명 정도를 넣어주시면 돼요. ครับก็ข้างล่างนี้เขาก็มีตัวอย่างระบุเอาไว้นะครับว่ามีการทำงานเป็น internal logic นะครับไม่ได้มีการเรียกใช้งานตัว external ใดๆ 그
그리고 이제 앞에서 표를 작성하는 것까지는 필수고 4번에 있는 거는 이제 혹시 누락된 부분이 없는지 체크하기 위해서 해보는 거고요. ครับจนถึงข้อ 3 นี้ก็คือจะเป็นตารางที่เราจะต้องทำนะครับแต่สำหรับข้อ 4 ก็จะเป็นแค่ตัวเลือกนะครับเพราะเป็นการตรวจสอบว่ามี mapping ไหนที่ตกหล่นหรือไม่นะครับ 각 TSFI에 대해서 액션에 해당되는 SFR을 다 작성을 해보는 거죠. ครับเราก็จะมาลองเขียนดูใหม่นะครับว่า TSFI แต่ละตัวนี้นะครับมัน mapping กับการทำงาน action ต่างๆของ SFR เรียบร้อยไหม 그래서 이 TSFI랑 이 SFR 매핑된 게 앞에서 작성한 그 표랑 일관된지 일치하는지를 한번 확인해 보는 거고요. ครับพอเขียนตารางนี้เสร็จเราก็จะมาmapping กับตัวตารางก่อนหน้านะครับว่ามันตรงกันไหม 그리고 또 하나는 반대로 SFR에 있는 리스트랑 TSFI를 한 번 더 매핑을 해보시는 거예요. ครับแล้วก็จะใช้แล้วก็อีกอันนี้ก็อีกตัวเลือกหนึ่งนะครับก็คือจะใช้ SFR นะครับมาตรวจดูนะครับaction กับ TSFI อีกครั้ง 제가 아까 이론 설명할 때 말씀드렸지만 SFR 컴포넌트 기준으로 매핑해 보는 게 아니고 엘리먼트랑 오퍼레이션까지 세세하게 상세한 수준까지 매핑을 한번 해보셔야 돼요. ครับก็จริงๆก็แนะนำนะครับให้ mapping นะครับไม่ใช่เพียงแค่จุดตรงที่ SFR component เท่านั้นเราอยากจะให้แนะนำให้ดูตรวจทานถึง element แล้วก็ operation ต่างๆด้วย 그래서 정리하자면 한 번 더 이제 저희가 FSP를 작성하는 방법을 4가지 단계로 설명드리면요. ครับถ้าเกิดว่ามีการสรุปนะครับสรุปสุดท้ายเป็นหัวข้อใหญ่ๆสเต็ปทั้ง4สเต็ปนะครับในการทำ 네, 그래서 TSF 범위를 식별하고 TSFI 호출한 TSFI를 식별합니다. ครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องมีการตรวจสอบว่า TSF คืออะไรแล้วก็เราก็มาคัดเลือกว่า TSFI คืออะไรนะครับ 그리고 TSFI를 3가지 유형 카테고리로 분류를 합니다. แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอา TSFI นี้มาแบ่งแยกเป็น3ประเภทนะครับ3กลุ่มด้วยกัน 네, 각 TSFI별로 목적, 사용 방법, 파라미터는 다 작성을 하고요. ครับก็ TSFI ทั้งหมดจะต้องมีวัตถุประสงค์วิธีการใช้งานพารามิเตอร์นะครับ SFR 인포식 TSFI만 SFR 액션이랑 에러 메시지를 추가적으로 작성하시면 됩니다. ครับแล้วก็เฉพาะ SFR enforcing นะครับของ TSFI เท่านั้นนะครับที่จะพูดถึงตัวของ action และ error message นะครับ 네, 그리고 SFR이랑 TSFI를 매핑해 봐서 누락되는 SFR이 없는지를 한번 확인해 보셔야 돼요. ครับแล้วก็จะใช้กระบวนการ2ขั้นตอนในการตรวจสอบนะครับmapping ดูว่า TSF แล้วก็ SFR TSFI และ SFR นั้นมีการmapping กันครบถ้วนหรือไม่ 퀴즈가 있는데 이 퀴즈는 어제처럼 집에 가서 풀어보시고 내일 아침에 한번 같이 보는 걸로 할게요. ครับตรงนี้ก็มีควิสเหมือนกันนะครับแต่ก็เหมือนเมื่อวานนี้ก็อยากให้ลองกลับไปลองทบทวนแล้วก็ดูควิสตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาดูคำตอบร่วมกันนะครับ 15분 쉬었다가 저희 설계 문서에 있는 TDS 설명드리겠습니다. ครับก็เดี๋ยวขอพัก15 นาทีครับแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ TDS นะ